มีชัยนักศึกษาหนุ่มฐานะยากจนหาเงินส่งตัวเองเรียนด้วยการรับเตะฟุตบอลตามรายการชุมชนและงานแข่งขันเล็กๆบุคลิกมุ่งมั่นใจสู้แต่ใจร้อนเมื่อถูกดูถูกไตรภพตำรวจหนุ่มไฟแรงยึดมั่นในความถูกต้องสุขุมมีเมตตาเชื่อในความยุติธรรมที่ไม่ทำร้ายใครเกินจำเป็นสนามฟุตบอลชุมชนยามเย็นเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นฝุ่นดินฟุ้งมีชัยเหงื่อท่วมเสื้อทีมเก่าๆเปียกชุ่มนักฟุตบอลคู่แข่งตะโกนเสียงดังเล่นสกปรกแบบนี้เรียนไปก็ไม่รอดหรอกคำดูถูกแทงใจมีชัยชะงักก่อนความโกรธประทุทั้งสองปะทะกันเสียงคนห้ามดังระงมก่อนตำรวจสายตรวจเข้ามาหน้าโรงพักยามค่ำไฟนีออนสว่างจ้ามีชัยนั่งกุมมือแววตาแข็งกร้าวแต่แฝงความกังวลห้องสอบสวนมีชัยพึมพำแค่เตะบอลทำไมมันต้องลงเอยแบบนี้วะไตรภพเปิดแฟ้มค่อยๆเงยหน้ามองผู้ต้องหาอย่างเป็นมิตรใจเย็นๆนะเรามาคุยกันด้วยเหตุผลเล่าให้ผมฟังว่าเกิดอะไรขึ้นมีชัยสบตาชะงักเล็กน้อยเหมือนถูกความนิ่งสงบดูดกลืนผมไม่ได้อยากมีเรื่องแต่เขาดูถูกผมก่อนผมต้องทำงานเรียนไปไม่ได้มีอะไรเหมือนคนอื่นไตรภพฟังอย่างตั้งใจไม่ขัดไม่ตัดสินผมเข้าใจความกดดันแต่ความรุนแรงมันทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นใหญ่หน้าที่ผมคือหาทางออกที่ยุติธรรมกับทุกฝ่ายสายตาทั้งคู่สบกันความตึงเครียดค่อยๆคลายกลายเป็นความเข้าใจบางอย่างที่ไม่ต้องพูดออกมาหลังจากนั้นการไกล่เกลี่ยคู่กรณียอมขอโทษไตรภพสรุปคดีอย่างรอบคอบครั้งนี้ตักเตือนนะทุกคนไม่ใช่เยาวชนแล้วนี่มันระดับอุดมศึกษาต้องใช้ความคิดให้รอบคอบกว่านี้อย่าเอาอารมณ์มาตัดสินกีฬาต้องรู้แพ้รู้ชนะและรู้ให้อภัยหวังว่าคงเข้าใจขอให้จบกันด้วยดีนะครับมีชัยพยักหน้าโล่งอกขอบคุณครับคุณตำรวจมีชัยกล่าวขอบคุณไตรภพยิ้มบางมีชัยยิ้มตอบเป็นรอยยิ้มแรกของค่ำคืนนี้หน้าโรงพักมีชัยเดินออกมาหยุดลังเลก่อนหันกลับขอบคุณที่ฟังผมนะครับมันคือความถูกต้องผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกดูแลตัวเองดีๆแล้วตั้งใจเรียนล่ะทั้งสองสบตาอีกครั้งแสงไฟโรงพักสะท้อนแววตาที่เริ่มมีบางสิ่งก่อตัวเงียบงันแต่ชัดเจนบางครั้งความรักก็เริ่มต้นจากความเข้าใจในสถานที่ที่เราไม่คาดคิดทางเดินหน้ามหาวิทยาลัยตอนค่ำไฟถนนส่องยาวเป็นเงาทอดบนฟุตบาทมีชัยสะพายกระเป๋าเดินก้มหน้าอย่างเหนื่อยล้าเสียงมอเตอร์ไซค์ชะลอจอดข้างทางนี่นายทำไมเดินกลับบ้านแล้วนายชื่ออะไรนะมีชัยชะงักหันไปมองก่อนยิ้มเจียนผมชื่อมีชัยครับรถเสียผมเลยจอดไว้ในมหาวิทยาลัยก็เลยเดินกลับบ้านไตรภพพยักหน้ามองถนนที่มืดเปลี่ยวก่อนตัดสินใจงั้นเดี๋ยวฉันไปส่งขึ้นรถมาเถอะมีชัยลังเลเล็กน้อยมองรถมอเตอร์ไซค์ตำรวจก่อนพยักหน้าเบาๆบนรถมอเตอร์ไซค์มีชัยขึ้นนั่งซ้อนท้ายจับที่เบาะอย่างเกรงไตรภพสตาร์ทรถเสียงเครื่องยนต์ดังท่ามกลางความเงียบของค่ำคืนลมเย็นพัดผ่านถนนยาวทอดไปข้างหน้าระยะห่างระหว่างทั้งสองค่อยๆใกล้ขึ้นตามจังหวะรถบ้านอยู่แถวไหนแถวชุมชนหลังคลองครับไม่ไกลมากไตรภพรับคำสั้นๆแต่แฝงความใส่ใจขับรถอย่างระมัดระวังหน้าบ้านมีชัยบ้านเช่าหลังเล็กไฟหน้าบ้านสลัวไตรภพจอดรถมีชัยลงจากรถขอบคุณมากนะครับคุณตำรวจไม่เป็นไรเรียกฉันว่าไตรภพก็ได้มีชัยยิ้มอย่างจริงใจงั้นขอบคุณนะครับพี่ไตรภพไตรภพชะงักเล็กน้อยก่อนยิ้มบางๆความรู้สึกบางอย่างก่อตัวขึ้นเงียบๆใต้แสงไฟดวงเดียวหน้าบ้านการพบกันโดยบังเอิญอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความเข้าใจที่ค่อยๆกลายเป็นความผูกพัน
สนามฟุตบอลชุมชน ยามเย็นแดดอ่อนใกล้ลับขอบฟ้า เสียงเชียร์ดังเป็นระยะ มีชายวิ่งอยู่กลางสนาม เสื้อเก่าชุ่มเหงื่อ แต่แววตามุ่งมั่น ไตรภพยืนอยู่ริมสนามในชุดลำลองไม่ใช่ในคราบตำรวจ เขามองเกมอย่างเงียบๆ สายตาจับจ้องไปที่มีชัยโดยไม่รู้ตัว จังหวะหนึ่ง มีชัยถูกกระทะล้มลง เสียงคนฮือฮา ไตรภพเผลอก้าวออกมาก่อนหยุดตัวเองไว้ ใจเย็นสิแค่ฟุตบอล มีชายลุกขึ้น ปัดฝุ่นแล้วยิ้มให้เพื่อนร่วมทีม เล่นต่อจนจบเกม หลังเกมมีชายเดินออกมาจากสนาม เห็นไตรภพยืนรออยู่ก็ชะงัก พี่ไตรภพมาดูบอลเหรอครับ ไตรภพยิ้ม ผ่านมาแถวนี้พอดีเลยแวะดู นายเล่นเก่งดีนะคำชมธรรมดาแต่ทำให้มีชัยยิ้มกว้างกว่าที่คิด ข้างสนามลานจอดรถ มีชัยเข็นมอเตอร์ไซค์เก่าๆออกมาสตาร์ทไม่ติด เสียงเครื่องเงียบสนิทสงสัยมันจะงอนอีกแล้วครับไตรภพเดินเข้ามามองรถอย่างคุ้นเคยเป็นบ่อยไหมบ่อยครับแต่วันนี้เหมือนหนักกว่าเดิมไตรภพถอดนาฬิกาวางไว้บนเบาะแล้วย่อตัวลงดูเครื่องฉันพอรู้เรื่องเครื่องบ้างลองดูให้มีชัยมองภาพนั้นอย่างเกรงใจแต่ก็อบอุ่นใจไตรภพค่อยๆตรวจสายไฟเช็ดมือเปื้อนน้ำมันแล้วลองสตาร์ทอีกครั้งเครื่องยนต์ติดขึ้นมาเบาๆมีชัยตาเป็นประกายติดแล้วขอบคุณมากนะครับพี่ไตรภพยิ้มเหนื่อยนิดๆแต่สบายใจคราวหน้าอย่าฝืนถ้ามันเสียอีกโทรมาบอกก็ได้มีชัยชะงักเล็กน้อยผมโทรได้จริงๆเหรอครับไตรภพสบตาพยักหน้าเบาๆได้สิความเงียบสั้นๆเต็มไปด้วยความหมายทั้งสองยืนอยู่ข้างรถใต้แสงเย็นที่ค่อยๆมืดลงจากความห่วงใยที่ไม่รู้ตัวค่อยๆกลายเป็นความผูกพันบนเส้นทางเดียวกันข้างทางยามฝนตกยามค่ำฝนเทกระหน่ำรถมอเตอร์ไซค์ของมีชัยดับกลางทางไตรภพจอดรถหลบใต้หลังคาร้านปิดทั้งสองช่วยกันเข็นรถเสื้อผ้าเปียกชุ่มเสียงฝนกลบความเงียบเดี๋ยวหลบฝนก่อนค่อยซ่อมมีชัยพยักหน้าเหนื่อยแต่ไม่บ่นไตรภพก้มดูเครื่องมือเลอะโคลนมีชัยพูดเบาๆขอบคุณนะครับที่ไม่ทิ้งผมไตรภพเงยหน้ายิ้มจางๆใต้สายฝนซาลงไฟร้านส้มตำซองอุ่นทั้งสองนั่งกินข้าวเงียบๆวันนี้เฉลียงมีชัยลังเลก่อนพยักหน้าอย่างเกรงใจผมจะจำไว้ครับสายตาที่สบกันยาวกว่าปกติความอบอุ่นแทรกอยู่ในความเงียบณหน้าอาคารเรียนวันถัดมามีชัยยืนอ่านใบประกาศค่าเทอมใบหน้าหนักอึ้งกระดาษทบในมือสั่นใกล้กันนั้นมีใบปลิวโฆษณางานบาร์สำหรับผู้ชายปลิวมาติดเสาไฟมีชัยมองมันอยู่นานก่อนตัดสินใจหยิบขึ้นมาห้องพักไตรภพเย็นวันนั้นไตรภพรู้เรื่องจากคำบอกเล่าเห็นใบปลิวในมือมีชัยสีหน้าจากห่วงใยกลายเป็นโกรธจึงรีบไปหามีชัยที่มหาลัยยามเย็นทำไมไม่บอกฉันรู้ไหมว่ามันเป็นงานแบบไหนแล้วนายต้องทำอะไรบ้างงานแบบนั้นมันเสี่ยงนายไม่ควรต้องไปแลกชีวิตกับเงินมันเป็นงานขายตัวรู้ไหมฉันช่วยค่าเทอมให้ได้แต่มีข้อตกลงที่นายสมัครใจและถูกกฎหมายมีชัยเงยหน้าแต่ก็สับสนมาช่วยงานฉันแทนดูแลบ้านทำธุระเป็นผู้ช่วยชั่วคราวจนกว่านายจะตั้งหลักได้ถ้านายไม่โอเครู้หยุดได้ทันทีมีชัยนิ่งคิดหนักทางเลือกมีน้อยถ้าเป็นแบบนั้นผมตกลงครับเช้าใหม่มีชัยกวาดบ้านเตรียมของไตรภพมองอยู่ห่างๆความตึงเครียดค่อยๆ คลายอย่าคิดว่าตัวเองต่ำกว่าใครนายแค่กำลังผ่านช่วงยากมีชัยยิ้มบางๆความรู้สึกปลอดภัยก่อตัวขึ้นบางครั้งความผูกพันไม่ได้เริ่มจากคำสัญญาใหญ่โตแต่เริ่มจากไม่ปล่อยให้อีกคนเดินลำพังห้องพักไตรภพกลางคืนหลังจากที่ไตรภพออกเวรมาฝนโปรยบางนอกหน้าต่างมีชัยนอนซมเหงื่อออกหน้าซีดเด็กนี่เป็นไข้เหรอพูดเสียงเบาไตรภพนั่งเฝ้าเตียงไม่ห่างไปไหนไตรภพเปลี่ยนผ้าเช็ดตัววางบนหน้าผากมีชัยมือชะงักเมื่อสัมผัสผิวอุ่นจัดไตรภพพึมพำอดทนหน่อยนะมีชัยลืมตาพร่าพี่ยังอยู่เหรออยู่อะไรเพิ่งออกเวรมานี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเอ็งป่วยไม่รู้วันเวลาเพ้อละสินั่นกินยาแล้วนอนเถอะความเงียบใกล้ชิดไฟหัวเตียงสลัวไตรภพนั่งพิงเตียงมือยังวางอยู่ใกล้มือมีชัยความเงียบทำให้หัวใจเต้นชัด
ไตรภพเผลอก้มลงหอมแก้มมีชัยเบาๆเพียงชั่ววูบก่อนชะงักราวกับรู้สึกผิดมีชัยลืมตาขึ้นเต็มที่ไม่ถอยหนีมีชัยเสียงสั่นเพราะยังไม่หายไข้พี่ไตรภพผมเป็นผู้ชายนะพี่แต่อีกใจผมก็รู้สึกอยากให้พี่อยู่ใกล้ๆผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรไตรภพนิ่งงันกลืนน้ำลายฉันขอโทษฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงทั้งที่ฉันไม่เคยคิดมาก่อนว่าฉันจะมีความรู้สึกดีกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งได้มากถึงเพียงนี้หรือว่าฉันเป็นเกย์วะความเงียบครอบงำมีเพียงเสียงฝนไตรภพสูดลมหายใจลึกผละออกเล็กน้อยไตรภพพูดเสียงหนักแน่นคืนนี้นายพักผ่อนก่อนเรื่องอื่นค่อยคิดตอนเช้ามีชายพยักหน้าแต่สายตาไม่ละกันขอบคุณนะครับที่ไม่ทิ้งผมไตรภพยิ้มอ่อนวางมือบนหัวมีชัยอย่างทนุถนอมมีชัยหลับสบายไตรภพยังนั่งอยู่ที่เดิมแววตาเปลี่ยนไปอ่อนโยนและสับสนในคราวเดียวความรักเริ่มต้นเมื่อหัวใจยอมรับความจริงแม้สมองยังไม่กล้าตั้งชื่อมันเช้าวันใหม่สายๆในห้องรับแขกแสงแดดอ่อนส่องเข้ามามีชัยนั่งพิงโซฟาสีหน้าดีขึ้นไตรภพชงกาแฟวางแก้ว2 ใบลงบนโต๊ะความเงียบไม่อึดอัดแต่จริงจังเรื่องเมื่อคืนฉันคิดทั้งคืนมีชัยพยักหน้าฟังอย่างตั้งใจทั้งสองนั่งหันหน้าเข้าหากันระยะห่างพอดีไม่เร่งไม่ถอยถ้าเรารู้สึกดีกันจริงๆพี่ว่ามันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเราควรเข้าใจมันให้ถูกฉันไม่อยากทำร้ายนายหรือทำให้มันผิดพลาดผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชายรักชายต้องทำตัวยังไงอยู่ร่วมกันยังไงไตรภพยิ้มบางๆอย่างโล่งใจที่ได้ยินคำว่าไม่รู้จากทั้งคู่งั้นเรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันไหมถ้าความรู้สึกนายเหมือนกับความรู้สึกของฉันหมายถึงว่าถ้าเราคิดตรงกันไตรภพพูดช้าๆเหมือนตั้งหลักให้ตัวเองสำหรับฉันความรักไม่ว่ารูปแบบไหนต้องเริ่มจากความเคารพความสมัครใจและความปลอดภัยของกันและกันมีชัยพยักหน้าผมอยากให้มันเป็นแบบนั้นเหมือนกันไม่ต้องรีบไม่ต้องซ่อนแต่ก็ไม่ต้องฝืนทั้งสองสบตารับรู้ตรงกันมีชัยสูดหายใจลึกถ้าอย่างนั้นสิ่งที่ผมรู้สึกมันเรียกว่าความรักได้ไหมครับไตรภพนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนพยักหน้าถ้ามันทำให้เราคิดถึงกันห่วงกันและอยากเป็นคนที่ดีขึ้นฉันว่ามันคือความรักมีชัยยิ้มน้ำตาคลอเล็กน้อยไตรภพยื่นมือออกไปไม่ดึงไม่เร่งมีชัยวางมือลงอย่างมั่นใจมือทั้งสองประสานกันอบอุ่นสงบและจริงใจเมื่อหัวใจกล้าสารภาพและสมองกล้าศึกษาความรักก็เริ่มมีที่ยืนของมันเองค่ำคืนเงียบสงบไฟในห้องหรี่ลงเหลือเพียงแสงอุ่นจากโคมเล็กๆเสียงเมืองไกลๆค่อยๆเลือนหายทั้งสองนั่งใกล้กันความเงียบไม่ใช่ความอึดอัดแต่คือการรับฟังหัวใจของตัวเองถ้าเราจะก้าวไปอีกขั้นฉันอยากให้มันเกิดจากความพร้อมของเราทั้งคู่มีชัยสูดหายใจลึกพยักหน้าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าความรู้สึกนี้พาเราไปถึงไหนมือทั้งสองค่อยๆสัมผัสกันไม่เร่งไม่ดึงแววตาสบกันอย่างถามไถ่และยินยอมไตรภพหยุดชั่วครู่ท่านนายไม่สบายใจเราหยุดได้ทุกเมื่อมีชัยยิ้มอ่อนผมสบายใจครับการกอดแนบแน่นขึ้นช้าๆอบอุ่นลมหายใจใกล้กันจนรับรู้ถึงจังหวะเดียวกันทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความใส่ใจและการรับรู้ถึงกันและกันราวกับกำลังเรียนรู้ภาษาใหม่ที่ไม่ต้องใช้คำพูดไตรภพผู้ที่ไม่เคยมีประสบการณ์กับผู้ชายมาก่อนได้ค่อยๆบรรจงจูบมีชัยอย่างแผ่วเบาส่วนมีชัยชายหนุ่มผู้ซึ่งไม่เคยมีประสบการณ์ด้านความสัมพันธ์ทางร่างกายกับใครมาก่อนนี่คือจุดเริ่มต้นการมอบความบริสุทธิ์ครั้งแรกของเขาให้กับผู้ชายผู้ซึ่งไว้ใจทั้งสองได้ดำเนินกิจกรรมด้วยความรู้ที่ช่วยกันศึกษามาอย่างเก๊ะๆกังๆแต่ทุกอย่างก็ลงตัวของมันเองการปฏิบัติให้ถูกต้องตั้งแต่แรกการกระทำก็จะเป็นไปตามกระบวนการของมันเองโดยธรรมชาติการสัมผัสการรุกรานทุกกิริยาบถกลายเป็นความปรารถนาที่เร่าร้อนเกินจะหักห้ามใจมีชัยมีความกลัวในสิ่งที่กระทำแต่ความกลัวนั้นลบล้างด้วยการถูกสัมผัสที่ทำให้ความรู้สึกนั้นเปลี่ยนไป
ถึงแม้จะมีความเจ็บแต่ไม่นานก็ถูกลบเลือนไปด้วยแรงกดเน้มของริมฝีปากของอีกฝ่ายทำให้เขาลืมตัวกระเสาเสียงเล่นรอดออกมาอย่างลืมตัวทุกอย่างเข้าที่และลงตัวการปลดปล่อยความรู้สึกครั้งแรกของไตรภพและมีชัยมันคือความรักที่ล้นแก้วและความต้องการที่จะดูแลคนที่เขารักตลอดไปหลังความเงียบในเวลาดึกทั้งสองนอนพิงกันเงียบสงบใจเต้นเป็นจังหวะเดียวกันตอนนี้ผมได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ไปอีกขั้นแล้วและตอนนี้ผมรู้แล้วว่าผมต้องการอะไรฉันก็เหมือนทั้งคู่ยิ้มให้กันอย่างเข้าใจเมื่อความรู้สึกได้รับการยืนยันด้วยความอ่อนโยนหัวใจก็ได้รู้จักความต้องการที่แท้จริงของตนเองการก้าวข้ามเส้นนั้นเกิดจากความพร้อมของทั้งสองฝ่ายทุกการสัมผัสมีการยืนยันยินยอมและใส่ใจจุดหมายไม่ใช่ความเร่าร้วนเพียงอย่างเดียวแต่มันคือการรู้จักความต้องการของหัวใจสนามแข่งขันต่างจังหวัดบ่ายๆเสียงกองเชียร์กึกก้องธงมหาวิทยาลัยโบกสะบัดมีชัยในชุดแข่งวิ่งอย่างมั่นใจทุกสายตาจับจ้องไตรภพยืนอยู่ขอบสนามในชุดลำลองแต่ท่าทางระวังภัยโดยสัญชาตญาณตำรวจสายตาไม่ละจากมีชัยเกมเดือดมีชัยหลบคู่แข่งยิงประตูแรกเข้าไปเสียงเฮดังลั่นครึ่งหลังเขายิงประตูที่2อย่างเฉียบคมสกอร์ขึ้น 2-0ไตรภพกำหมัดแน่นด้วยความภูมิใจหลังจบเกมยามเย็นผู้คนรุมล้อมขอถ่ายรูปทักทายมีชัยยิ้มสุภาพแต่ถอยหลังมาหาไตรภพโดยไม่รู้ตัวไตรภพก้าวเข้าข้างอย่างเงียบๆความหวงและห่วงผสมกันในสายตาไตรภพพึมพำกับตัวเองแฟนกูโคตรเก่งเลยแค่แฟนกูไม่เหมือนคนอื่นก็ตรงที่เขาเป็นผู้ชายแต่ก็รักมันฮะมุมเงียบหลังสนามยามค่ำมีชายนั่งมองท้องฟ้าหอบหายใจอย่างโล่งออกดาวเริ่มปรากฏมีชายพึมพำกับตัวเองโอ้นักฟุตบอลแต่ละคนแฟนสาวๆสวยๆทั้งนั้นแต่แฟนกูเป็นตำรวจไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครเลยว่ะแต่ก็เท่ดีแฟนผมเป็นผู้ชายครับท่านเสียงหัวเราะเบาๆไตรภพสายหน้ายิ้มที่พักทีมไตรภพยืนคุยกับผู้ดูแลที่พักก่อนหันมาหามีชัยพรุ่งนี้แข่งเสร็จเดี๋ยวฉันพากลับเองมีชัยพยักหน้าแววตาอบอุ่นใต้ไฟสนามความรักอาจไม่เหมือนใครแต่ความภูมิใจนั้นดังชัดยิ่งกว่าเสียงเชียร์บนถนนขากลับกรุงเทพกลางคืนถนนยาวทอดผ่านแสงไฟทางหลวงรถยนต์แล่นนิ่งไตรภพขับด้วยสมาธิมีชัยนั่งข้างๆมองแสงไฟไกลๆความเงียบอบอุ่นต่างคนต่างจัดระเบียบหัวใจหลังวันที่เข้มข้นมีชัยเหลือบมองไตรภพเป็นครั้งคราวโดยเฉพาะจุดที่ทำให้เขาเจ็บแต่ก็มีความสุขในเวลาเดียวกันและเขาเริ่มจะอยากสัมผัสมันและอยากลิ้มลองอีกครั้งมีชัยพึมพำกับตัวเองเบาๆนี่หรอเนื้อคู่ของกูวะไม่คิดไม่ฝันว่าจะเป็นผู้ชายทำไงได้วะก็เสียตัวให้เขาไปแล้วอีกอย่างรักเขาไปแล้วนี่พึมพำจบพร้อมกับยิ้มมีชัยเอาแฮนดี้ไดรฟ์เสียบไปที่เครื่องเล่นเสียงแล้วเปิดเพลงที่เขาชอบพี่ไตรภพผมชอบเพลงนี้มากถ้าพี่คิดถึงผมพี่ฟังเพลงนี้นะเพลงเพราะดีนะแต่มันแฝงความเศร้าแล้วชื่อเพลงอะไรล่ะชื่อเพลงยังคงรักครับไตรภพเสียงเรียบแต่ชัดเมื่อกี้บ่นอะไรพึมพำอยู่คนเดียววะดีใจกับชัยวันนี้ด้วยนะขอบคุณครับที่พี่ตามมาดูแลไตรภพยักหน้าไม่พูดคำใหญ่โตแต่การวางมือบนพวงมาลัยแน่นขึ้นบอกชัดถึงความหวงและห่วงห้องพักตอนดึกประตูปิดลงจากกันความเงียบกลับมาอีกครั้งคราวนี้ใกล้กว่าเดิมไตรภพถอดเสื้อคลุมวางกุญแจรถมีชัยยืนลังเลก่อนจะยิ้มให้กันเราเหนื่อยกันมาทั้งคู่พักก่อนนะมีชัยพยักหน้าแต่สายตาไม่ละความรู้สึกที่เก็บไว้นานค่อยๆคลี่ออกทั้งสองเข้ามาใกล้กันกอดแน่นไม่รีบไม่หลบลมหายใจประสานความตึงเครียดจากวันยาวค่อยๆสลายเหลือเพียงความต้องการอยู่ใกล้กันไตรภพวางผ้าเช็ดตัวลงก่อนหันไปสบตากับมีชัยดวงตาคู่นั้นยังเต็มไปด้วยความตื่นเต้นจากเกมเมื่อเย็นแต่ลึกลงไปกลับมีบางอย่างอ่อนโยนกว่านั้นซ่อนอยู่วันนี้นายเก่งมากไตรภพพูดเสียงเบา
ราวกับกลัวคำพูดจะดังเกินไปมีชัยยิ้มมุมปากยกขึ้นนิดเดียวเขาไม่ได้ตอบทันทีเพียงก้าวเข้ามาใกล้ระยะห่างระหว่างการหายไปจนได้ยินเสียงลมหายใจของอีกฝ่ายชัดเจนมืออุ่นแตะที่ปลายนิ้วก่อนจะประสานกันแน่นขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติไม่มีคำพูดไม่มีสัญญาเพียงแต่ความรู้สึกที่ค่อยๆไหลผ่านหัวใจไตรภพก้มหน้าลงหน้าผากแตะกันเบาๆลมหายใจอุ่นรินรสแก้มไม่ว่าสนามไหนฉันก็จะอยู่ข้างนายมีชัยหลับตาลงยิ้มอย่างคนที่ไม่ต้องการอะไรไปมากกว่านี้เขาเอนตัวพิงไหลอีกฝ่ายปล่อยให้ความเงียบทำหน้าที่แทนทุกคำสารภาพคืนนั้นไม่มีอะไรเร่าร้อนแต่ไตรภพไม่ทำให้มีชัยรู้ลึกซึ้งถึงความต้องการในร่างกายของเขามากขึ้นจนทำให้มีชัยร้องเรียกชื่อของเขาเบาๆทั้งคืนและนี่ไม่ใช่เพียงหัวใจสองดวงที่เลือกจะพักพิงกันแต่มันคือความผูกพันอย่างแนบแน่นและจริงใจเช้าวันใหม่แสงแดดอ่อนส่องผ่านม่านทั้งสองนั่งพิงกันอย่างสบายใจทั้งคู่ยิ้มให้กันเข้าใจโดยไม่ต้องอธิบายเมื่อการเดินทางสิ้นสุดความรักไม่ได้จบลงแต่เริ่มมั่นคงขึ้นในความเงียบที่เลือกกันแล้วอยู่มาวันหนึ่งทุกอย่างที่ไตรภพเคยคิดว่ามั่นคงกับเริ่มสั่นคลอนเสียงโทรศัพท์จากบ้านดังขึ้นในช่วงเย็นขณะเขานั่งอยู่คนเดียวในห้องพักเสียงแม่ในสายฟังดูร่าเริงผิดปกติบอกข่าวดีราวกับเป็นเรื่องที่ควรยินดีสวัสดีครับแม่ไตรภพลูกพ่อกับแม่คุยกับอีกฝ่ายไว้เรียบร้อยแล้วนะหลวงพ่อที่วัดหาฤกษ์งามยามดีไว้ให้แล้วอีก3 เดือนจะได้แต่งงานกันทางญาติผู้ใหญ่ฝ่ายโน้นก็เห็นดีเห็นงามหมดแล้วครับคำว่าแต่งงานดังขึ้นในหูซ้ำแล้วซ้ำเล่าไตรภพไม่ทันได้ตั้งตัวไม่ทันได้ปฏิเสธหรือแม้แต่ถามเหตุผลทุกอย่างถูกจัดแจงเสร็จสับโดยไม่มีเขาอยู่ในสมการเลยโทรศัพท์ถูกวางลงมือที่เคยมั่นคงกลับสั่นอย่างห้ามไม่อยู่ลมหายใจติดขัดเหมือนอากาศในห้องถูกดูดออกไปจนหมดอีก3 เดือนที่เหมือนนาฬิกานับถอยหลังสู่ชีวิตที่เขาไม่เคยเลือกคืนนั้นไตรภพนอนไม่หลับภาพรอยยิ้มของมีชัยผุดขึ้นมาในหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่าเสียงหัวเราะท่าทางอบอุ่นและคำพูดที่เคยบอกว่าจะอยู่ข้างกันยิ่งทำให้หัวใจเขาบีบรัดแน่นเขาอยากบอกความจริงอยากพูดทุกอย่างออกไปแต่ความกลัวกลับผูกมัดเขาไว้แน่นกว่าคำสัญญาใดๆกลัวสายตาที่จะเปลี่ยนไปกลัวการสูญเสียกลัวว่าทันทีที่มีชัยรู้ทุกอย่างจะพังลงวันต่อมาไตรภพยังคงยิ้มให้มีชัยเหมือนเดิมพูดคุยหัวเราะใช้เวลาอยู่ด้วยกันแต่รอยยิ้มนั้นกลับหนักอึ้งกว่าทุกวันเมื่อมีชัยเอื้อมมือมาจับมือเขาไตรภพกำมือกลับแน่นราวกับพยายามยึดเวลานั้นไว้ให้มากที่สุดเพราะเขารู้ดีว่าเวลาของพวกเขาอาจเหลือไม่มากแล้ววันแต่งงานใกล้เข้ามาทุกอย่างรอบตัวไตรภพเหมือนเดินหน้าไปตามแผนที่ที่เขาไม่เคยเลือกขณะที่หัวใจกลับถอยหลังลงทุกทีเย็นวันหนึ่งเขาเรียกมีชัยมาพบกันที่เดิมทีที่เคยเป็นที่พักใจของทั้งคู่ไตรภพยืนนิ่งอยู่นานก่อนจะสูดลมหายใจลึกราวกับกำลังรวบรวมเศษซากความกล้าทั้งหมดที่เหลืออยู่ฉันต้องแต่งงานเสียงนั้นแผ่วเบาแต่กลับดังในหัวของทั้ง2 คนอย่างโหดร้ายไตรภพเล่าทุกอย่างออกไปตั้งแต่การจัดแจงของครอบครัววันที่กำหนดไว้ล่วงหน้าไปจนถึงวันที่กำลังจะมาถึงในไม่ช้าเขาเงยหน้าขึ้นมองมีชัยดวงตาแดงก่ำฉันไม่ได้เลือกแต่ฉันหนีไม่ได้มีชัยยืนนิ่งไม่มีคำถามไม่มีเสียงโวยวายไม่มีแม้แต่คำตำหนิเพียงพยักหน้าเบาๆเหมือนรับรู้ชะตากรรมที่เขาคาดเดาไว้แล้วเขาหันหลังเดินจากไปก้าวช้าๆแต่มั่นคงใบหน้าเรียบเฉยทว่าดวงตากลับเศร้าจนเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลายอยู่ข้างในหลังจากเดินหันหลังน้ำตาไหลพรากโดยไม่รู้ตัวไม่มีคำล่ำลาไม่มีแม้แต่คำว่าขอโทษหรืออย่าไปไตรภพยืนมองแผ่นหลังนั้นหายไปและในวินาทีนั้นเขาเพิ่งรู้ว่าความเงียบเจ็บปวดกว่าคำใดๆในช่วงเวลาเดียวกันนั้นมีชัยเรียนจบลงอย่างเป็นทางการเขาได้รับใบรับรองการสำเร็จการศึกษาในมือกระดาษบางๆแผ่นนั้นควรจะเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่สำหรับเขามันคือเอกสารที่ยืนยันว่าเขาสามารถจากไปได้โดยไม่มีข้อผูกมัดใดๆเหลืออยู่ตามกฎของมหาวิทยาลัยใบปริญญาต้องรออีก1 ปีแ
แต่ใบรับรองการเรียนจบก็เพียงพอแล้ว เพียงพอสำหรับการหางาน เพียงพอสำหรับการเริ่มต้นชีวิตที่ไม่มีชื่อของใครอีกคนอยู่ในนั้น มีชัยคิดทบทวนอยู่นานพร้อมกับน้ำตาคลอเขารู้ดีว่าหากเขายังอยู่ไตรภพจะต้องแบกรับความรู้สึกผิดความลังเลและความเจ็บปวดไปพร้อมกันการจากไปอาจเป็นทางเลือกเดียวที่เหลืออยู่คืนหนึ่งมีชัยเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าไม่มีการเขียนจดหมายไม่มีข้อความในโทรศัพท์และการใช้ซิมการ์ดเบอร์เดิมเป็นคืนสุดท้ายหลังจากพรุ่งนี้เขาได้เปลี่ยนซิมการ์ดเบอร์ใหม่ไม่มีการล่ำลาเขาออกจากห้องไปพร้อมกระเป๋าใบเดียวเคลียร์ทุกอย่างไว้ด้านหลังปิดประตูเบาๆราวกับกลัวเสียงนั้นจะดังไปถึงหัวใจของใครบางคนจุดหมายปลายทางของเขาคือโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองก่อนเรียนจบมีบริษัทต่างๆเสนองานเข้ามาให้นักศึกษาภายในมหาวิทยาลัยในบอร์ดเขาได้ส่งใบเรซูเม่ให้ทางโรงแรมเมื่ออาทิตย์ก่อนเรียบร้อยแล้วนี่คงเป็นงานที่พอจะเริ่มต้นใหม่ได้เมืองที่ไม่มีความทรงจำของไตรภพตามไปหลอกหลอนในทุกมุมถนนและที่สำคัญเป็นที่ที่ไตรภพจะไม่มีวันรู้ว่ามีชัยกำลังใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนเหลือไว้เพียงความเงียบความคิดถึงและคำถามที่ไม่มีวันได้คำตอบว่าถ้าวันนั้นเลือกได้ทุกอย่างจะต่างออกไปหรือไม่ แสงไฟริมทางหัวใจของตำรวจ 6 เดือนผ่านไปเวลาทำหน้าที่ของมันอย่างซื่อสัตย์มันไม่ลบความทรงจำแต่ทำให้หัวใจชินกับความเจ็บมีชัยยืนอยู่หน้าโถงต้อนรับของแหลมแม่พิมพ์รีสอร์ทในชุดสูทเรียบสะอาดป้ายตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายบริหารกิจกรรมสะท้อนแสงไฟจางๆเขาเก่งขึ้นแข็งแรงขึ้นและนิ่งขึ้นกว่าที่เคยเป็นและที่สำคัญเขาดูเป็นผู้ใหญ่และหล่อเท่มากสาวๆเห็นเป็นต้องหลงไหลและในตอนเย็นหลังเลิกงานเขากับพนักงานแผนกอื่นยังคงเตะบอลที่ชายหาดอยู่เป็นประจำเมื่อกรุ๊ปใหญ่จากบริษัทในกรุงเทพกำลังทยอยลงจากรถบัสเป็นพนักงานบริษัทที่มาจัดกิจกรรมสารสัมพันธ์ในช่วงวันหยุดยาวมีชัยทำหน้าที่ต้อนรับวางแผนกิจกรรมประสานงานอย่างมืออาชีพทุกอย่างเป็นไปตามแผนจนกระทั่งเขาเห็นใครบางคนก้าวลงมาจากรถเพียงแค่เสี้ยววินาทีหัวใจที่เขาคิดว่าแข็งแรงดีแล้วกลับสะดุดไตรภพเขายืนอยู่ท่ามกลางกลุ่มคนสวมเสื้อเชิ้ตสีสุภาพใบหน้าดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนิดหน่อยแต่สายตาคู่นั้นยังเหมือนเดิมสายตาที่มีชัยจำได้ดีมีชัยหยุดหายใจไปชั่วขณะโลกทั้งใบรอบตัวเงียบลงเหลือเพียงเสียงหัวใจตัวเองที่เต้นแรงอย่างควบคุมไม่ได้เขาไม่รู้เลยว่าบริษัทนี้มีผู้จัดการเป็นภรรยาของไตรภพและไม่เคยคิดว่าโชคชะตาจะโหดร้ายพอจะพาเขากลับมาเจอคนที่พยายามหนีในที่ที่เขาคิดว่าปลอดภัยที่สุดไตรภพยังไม่ทันสังเกตยังคงพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานหัวเราะบางๆอย่างคนที่กำลังใช้ชีวิตตามบทบาทที่ถูกวางไว้แต่มีชัยเห็นเขาก่อนแล้วและนั่นคือสิ่งที่เจ็บที่สุดมือที่เคยมั่นคงกำแน่นขึ้นเล็กน้อยมีชัยสูดลมหายใจลึกพยายามดึงสติกลับมาเขาไม่มีสิทธิ์เข้าไปทักไม่มีสิทธิ์ยืนอยู่ตรงนั้นและไม่มีสิทธิ์ทำให้ชีวิตของไตรภพสั่นคลอนอีกเปลี่ยนคนดูแลกรุ๊ปนี้เขาบอกกับลูกน้องเสียงเรียบฉันจะไปเช็คสถานที่กิจกรรมด้านหลังแทนเขาหันหลังเดินออกมาอย่างรวดเร็วแต่ยังคงรักษาท่าทีให้ดูเป็นปกติเดินหลบผ่านทางเดินด้านข้างเลือกใช้บันไดหนีไฟแทนลิฟต์หลีกเลี่ยงทุกเส้นทางที่อาจจะต้องเผชิญหน้าหัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บไม่ใช่เพราะยังรักแต่เพราะมันไม่เคยหยุดรักเลยต่างหากมีชัยยืนอยู่ตรงระเบียงด้านหลังโรงแรมมองทะเลแหลมแม่พิมพ์ที่ทอยาวสุดสายตาคลื่นซัดเข้าฝั่งซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนความทรงจำที่เขาไม่เคยหนีพ้นถ้าเราไม่เจอกันก็คงดีกว่านี้เขาบอกตัวเองในใจ
และภาวนาให้กิจกรรมครั้งนี้จบลงโดยที่ไตรภพจะไม่รู้เลยว่าคนที่เขาเคยรักที่สุดยืนอยู่ใกล้เขาแค่เอื้อมแต่เลือกจะหลบอยู่ในเงาตลอดไปตลอดช่วงบ่ายไตรภพรู้สึกแปลกเหมือนมีสายตาของใครบางคนจับจ้องอยู่ตลอดเวลาเขาหันมองไปรอบๆหลายครั้งเห็นเพียงพนักงานโรงแรมและเพื่อนร่วมงานที่เดินสวนกันไปมาไม่มีใครคุ้นไม่มีใครผิดสังเกตคงคิดมากไปเองเขาบอกตัวเองแล้วปล่อยความรู้สึกนั้นผ่านไปกิจกรรมช่วงเย็นเริ่มต้นขึ้นอย่างคึกคักเสียงหัวเราะเสียงเชียร์และบทสนทนาสนุกสนานดังปะปนกับเสียงคลื่นทะเลที่อยู่ไม่ไกลบรรยากาศผ่อนคลายต่างจากชีวิตที่เคร่งเครียดของเขาในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาถึงอย่างนั้นความคุ้นเคยก็ยังไม่จางหายไปไหนช่วงพักเบรกของว่างและอาหารวางเรียงรายอยู่ใต้เต็นท์ริมทะเลไฟประดับสีอุ่นส่องแสงนุ่มนวลเพลงคลอเบาๆดังขึ้นเพื่อเติมเต็มบรรยากาศยามเย็นแล้วทำนองหนึ่งก็ดังขึ้นเพียงแค่วินาทีแรกเท่านั้นหัวใจไตรภพก็สะดุดเพลงนี้เสียงนักร้องท่อนแรกยังไม่ทันจบภาพหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในหัวอย่างชัดเจนถนนยามค่ำแสงไฟหน้ารถทอยาวไปมีชัยนั่งอยู่ข้างๆมือข้างหนึ่งจับพวงมาลัยอีกข้างเคาะจังหวะเบาๆ Flash Dive เสียบอยู่ที่เครื่องเสียงและเพลงนี้ดังซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพลงยังคงรักเพลงที่มีชัยชอบเพลงที่เขาเปิดฟังทุกครั้งระหว่างขับรถกลับมาจากการแข่งขันต่างจังหวัดเมื่อหลายเดือนก่อนไตรภพกำแก้วน้ำแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัวหัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ตาแดงน้ำตาคลอเบ้ารู้สึกเหมือนไม่มีแรงเหมือนใจจะขาดเขาหันไปเรียกพนักงานโรงแรมที่อยู่ใกล้ๆไตรภพขอโทษนะครับเพลงนี้ใครเป็นคนเปิดพนักงานยิ้มสุภาพเป็นเพลงที่เตรียมไว้ในเพลย์ลิสต์กิจกรรมอยู่แล้วครับคำตอบนั้นควรจะจบเรื่องได้แต่ไตรภพไม่เชื่อสัญชาตญาณของตำรวจบอกเขาว่าบางอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญในเพลย์ลิสต์ยาวเหยียดทำไมต้องเป็นเพลงนี้ในเวลานี้ในสถานที่นี้เขากวาดสายตาไปรอบๆอีกครั้งมองผ่านแสงไฟผ่านเงาคนผ่านเสียงหัวเราะผ่านผู้คนหัวใจเขาเต้นแรงขึ้นทุกทีไตรภพทรมานจังมีชัยเอ็งรู้ไหมว่าฉันทรมานเหลือเกินมีชัยนายอยู่ไหนไตรภพมั่นใจอย่างประหลาดว่าคนที่เขาพยายามลืมคนที่เขาคิดว่าจากไปไกลต้องอยู่ไม่ไกลจากตัวเขาอย่างแน่นอนแม้ยังมองไม่เห็นแม้ยังจับต้องไม่ได้แต่ความรู้สึกนั้นชัดเจนยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดเหมือนเพลงที่ยังคงเล่นอยู่ในอากาศเหมือนความรักที่เขาคิดว่าจบไปแล้วแต่แท้จริงแล้วไม่เคยหายไปไหนเลยในอีกมุมหนึ่งของมีชัยยืนอยู่ระเบียงชั้น2ของโรงแรมมองลงมาที่ชายหาดบริษัทกำลังจัดกิจกรรมอยู่และไตรภพยืนอยู่ใกล้กับจุดควบคุมเครื่องเสียงทำให้น้ำตาที่ไม่เคยไหลหลังจากครั้งสุดท้ายที่เขาจำได้แต่มาวันนี้น้ำตาได้ไหลอาบแก้มทั้งสองข้างอย่างมากมายมีชัยได้เอ่ยเบาๆกับตัวเองพี่ไตรภพผมได้รู้ว่าพี่ยังรักผมอยู่หรือเปล่าแต่หัวใจผมยังมีพี่เสมอผมทรมานเหลือเกินทำไมสวรรค์ต้องส่งพี่มาให้ผมเจออีกผมขอโทษนะครับค่ำคืนของกิจกรรมจบลงพร้อมเสียงหัวเราะและความเหนื่อยล้าเช้าวันใหม่มาถึงเร็วเกินไปพนักงานบริษัททยอยเก็บสัมภาระรถบัสจอดเรียงหน้าล็อบบี้เตรียมพาทุกคนกลับกรุงเทพรวมทั้งไตรภพด้วยช่วงบ่ายแดดอ่อนๆส่องสะท้อนผิวน้ำทะเลรถบัสคันใหญ่ค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากแหลมแม่พิมพ์รีสอร์ทไตรภพนั่งอยู่ริมหน้าต่างมองภาพโรงแรมถอยห่างออกไปทีละน้อยความรู้สึกบางอย่างในอกยังค้างใจตั้งแต่เพลงเมื่อคืนตั้งแต่ความคุ้นเคยที่เขาอธิบายไม่ได้แล้วในวินาทีนั้นเองสายตาเขาก็ไปสะดุดกับใครบางคนชายในชุดทำงานของโรงแรมยืนอยู่ริมชายหาดกำลังพูดคุยกับพนักงาน 2-3 คนเพียงแค่เสี้ยววินาทีหัวใจไตรภพหยุดเต้นมีชัยชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธท่าทางการยืนอกผายไหล่ผึ่งที่คุ้นตาแม้แต่เส้นผมที่ปลิวตามลมทะเลมีชัยเสียงนั้นหลุดออกมาโดยไม่ทันคิดภรรยาที่นั่งอยู่ข้างๆสะดุ้งทันทีหันมามองเขาทันทีใครเหรอคะไตรภพไม่ตอบหัวใจเต้นแรงจนแทบไม่ได้ยินเสียงรอบข้างจอดก่อน
เขาตะโกนไปทางคนขับรถขอจอดก่อนครับรถบัสชะลอลงอย่างงงไตรภพลุกพรวดวิ่งลงจากรถทันทีทิ้งคำถามและสายตาตกใจไว้ข้างหลังในเวลาเดียวกันนั้นเองมีชัยเห็นรถบัสเคลื่อนผ่านและเห็นไตรภพเขารู้ตัวทันทีรู้ว่าหนีไม่พ้นอีกต่อไปหัวใจเต้นแรงแต่ใบหน้ายังคงนิ่งมีชัยช่วยยืนคุยแทนผมหน่อยนะครับมีชัยหันไปบอกพนักงานที่ยืนอยู่ใกล้ๆบอกไปว่าผู้จัดการกิจกรรมเป็นผู้หญิงพนักงานพยักหน้าทันทีเข้าใจโดยไม่ต้องถามมีชัยก้าวถอยหลังไปเดินอ้อมไปอีกทางหนึ่งหลบเข้าด้านหลังอาคารก่อนที่ไตรภพจะมาถึงไตรภพวิ่งมาหยุดตรงจุดเดิมหอบหายใจสายตามองหาคนที่เพิ่งเห็นเมื่อครู่เมื่อกี้ผู้ชายที่ยืนคุยตรงนี้เขาไปไหนแล้วครับพนักงานตอบด้วยเสียงปกติอ๋อผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมเหรอครับไตรภพหัวใจกระตุกใช่ครับเขาเป็นผู้หญิงนะครับไม่ใช่ผู้ชายพนักงานยิ้มสุภาพคุณคงตาฝาดคำพูดนั้นเหมือนคลื่นเย็นซัดเข้าอกไตรภพยืนนิ่งสมองว่างเปล่าสัญชาตญาณตะโกนว่าไม่ใช่แต่เหตุผลกลับบอกว่าเป็นไปไม่ได้เขาพยักหน้าเบาๆอ๋อครับแล้วเดินกลับขึ้นรถบัสอย่างช้าๆภรรยามองเขาอย่างเป็นห่วงภรรยาเอ่ยถามเมื่อกี้ใครหรอคะไตรภพหลบสายตานั่งลงที่เดิมมองออกไปนอกหน้าต่างหน้าตาคล้ายเพื่อนนะครับเขาพูดเสียงเรียบสงสัยผมตาฝาดรถบัสเคลื่อนตัวอีกครั้งโรงแรมค่อยๆเล็กลงทะเลหายไปจากสายตาแต่ในอกของไตรภพบางอย่างกลับชัดเจนขึ้นกว่าเดิมเขาไม่ได้ตาฝาดและมีชัยอยู่ใกล้เขากว่าที่เขาคิดมาตลอดมานั่งนี่มีเรื่องจะถามหน่อยแกณบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพช่วงบ่ายของวันทำงานที่ดูเหมือนปกติภาวินีนั่งเอนหลังอยู่บนโซฟาในห้องโถงพูดคุยกับเพื่อนร่วมงาน 2-3 คนเสียงหัวเราะเบาๆดังสลับกับเสียงพนักงานเดินผ่านไปมาเพื่อนคนหนึ่งเอ่ยขึ้นด้วยรอยยิ้มแกอยู่กับพี่ไตรภพมาก็จะเป็นปีแล้วนะเมื่อไหร่จะเอาน้องล่ะคำถามนั้นทำให้ภาวินีเงียบไปเธอหลบสายตามองแก้วกาแฟในมืออยู่นานก่อนจะถอนหายใจเบาๆแกรู้ไหมเสียงเธอแผ่วลงฉันกับพี่ไตรภพแทบไม่มีอะไรกันเลยนับครั้งได้ด้วยซ้ำเพื่อนๆหันมามองทันทีภาวินียิ้มบางๆแต่แววตากลับเศร้าฉันดูออกเขาโดนบังคับให้แต่งงานกับฉันเขาไม่ได้รักฉันเลยเธอเว้นจังหวะก่อนพูดต่อฉันเลยไม่แน่ใจว่าจะอยากมีลูกกับเขาดีไหมแม้แต่รูปคู่ฉันยังไม่ค่อยกล้าลงบรรยากาศรอบตัวเงียบลงเล็กน้อยเพื่อนอีกคนขยับเข้ามาใกล้กระซิบเสียงเบาถ้าอย่างนั้นแกเอาอย่างนี้ไหมภาวินีเงยหน้าขึ้นฉันมีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งยังโสดหล่องานดีด้วยนะเพื่อนยิ้มมีเล่ห์ไสนชื่อทักษิณน่ะแกสนใจไหมภาวินีนิ่งไปหัวใจเธอเต้นแรงอย่างไม่คุ้นเคยเธอไม่ได้ตอบรับในทันทีแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธไม่กี่วันต่อมาภาวินีได้พบกับทักษิณชายหนุ่มบุคลิกสุภาพพูดจาอ่อนโยนสายตาที่มองเธอไม่เหมือนสายตาที่เธอเคยได้รับจากสามีของตัวเองจากการพูดคุยธรรมดากลายเป็นการนัดเจอจากการนัดเจอกลายเป็นการรอคอยความใกล้ชิดค่อยๆก่อตัวขึ้นโดยไม่มีใครเอ่ยคำว่าผิดออกมาภาวินีรู้ดีว่าเธอกำลังทำอะไรแต่ในโลกที่เธอถูกทิ้งให้อยู่กับชีวิตคู่ที่ว่างเปล่าความอบอุ่นเพียงเล็กน้อยกลับมีค่าเกินกว่าจะปฏิเสธเธอกับทักษิณแอบคบหากันและในที่สุดความสัมพันธ์นั้นก็ลึกซึ้งเกินกว่าจะเรียกว่าแค่คนรู้จักได้อีกต่อไปในขณะที่ไตรภพพยายามซื่อสัตย์ต่อบทบาทของลูกชายและสามีภรรยาของเขาเองก็กำลังสร้างโลกอีกใบที่เขาไม่เคยรู้ว่ามีอยู่และเส้นทางของทุกคนกำลังเดินเข้าใกล้ความจริงที่ไม่มีใครหนีพ้นได้อีกต่อไปค่ำวันหนึ่งที่แหลมแม่พิมพ์ทะเลสงบผิดปกติ
ลมพัดเอื่อยเสียงคลื่นเบาเหมือนตั้งใจไม่รบกวนใครมีชัยนั่งอยู่ในห้องทำงานเปิดแฟ้มสรุปกิจกรรมย้อนหลังของกรุ๊ปบริษัทจากกรุงเทพทุกอย่างควรจะเป็นแค่เรื่องงานถ้าเขาไม่บังเอิญได้ยินบทสนทนาหนึ่งกรุ๊ปนั้นน่ะผู้จัดการบริษัทเป็นผู้หญิงนะคะเสียงพนักงานฝ่ายประสานงานพูดกับเพื่อนร่วมงานมาพร้อมสามีแต่ดูห่างๆกันแปลกๆไม่เหมือนคู่แต่งงานทั่วไปเลยมีชัยชะงักมือที่กำลังพลิกเอกสารหยุดค้างจริงเหรออีกคนถามฉันเห็นผู้หญิงคนนั้นสนิทกับผู้ชายอีกคนมากกว่าเหมือนจะไม่ใช่สามีด้วยซ้ำเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นเป็นเสียงที่ไม่ได้มีเจตนาร้ายแต่สำหรับมีชัยมันหนักราวกับก้อนหินถล่มใส่หัวใจเขาไม่ได้ถามไม่ได้เข้าไปฟังต่อแต่คำพูดเหล่านั้นกลับตามเขาออกมาจากห้องตามมาถึงระเบียงตามมาถึงริมทะเลภาพในหัวเริ่มประติดประต่อกันอย่างไม่อาจห้ามสายตาของภาวินีที่มองไตรภพอย่างเกรงใจระยะห่างบนรถบัสคำถามที่ไม่มีคำตอบและสีหน้าของไตรภพสีหน้าของคนที่ไม่ได้อยู่ในชีวิตแต่งงานที่สมบูรณ์แบบเลยแม้แต่น้อยเขาไม่ได้รักเธอและเธอก็ไม่ได้รักเขามีชัยยืนมองทะเลอยู่นานความรู้สึกในอกไม่ใช่ความดีใจไม่ใช่ความหวังแต่เป็นความเจ็บแบบใหม่เจ็บที่รู้ว่าคนที่เขารักที่สุดยังคงติดอยู่ในชีวิตที่ไม่ได้เลือกและเจ็บยิ่งกว่าเมื่อรู้ว่าเขาไม่ใช่คนเดียวที่ถูกทิ้งให้อยู่กับความว่างเปล่าคืนนั้นมีชัยเปิดเพลงเบาๆในห้องเพลงเดิมเพลงยังคงรักแต่ครั้งนี้เขาฟังมันด้วยหัวใจที่หนักกว่าเดิมไตรภพไม่ได้มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแต่ก็ไม่ได้มีเขาอยู่ในชีวิตอีกแล้วมีชัยหลับตาลงพร้อมกับน้ำตาซึมเขาพึมพำกับตัวเองเบาๆถ้าฉันยังอยู่นายคงเจ็บมากกว่านี้ใช่ไหมเขาไม่รู้ว่าความจริงนี้ควรนำไปสู่การกลับไปหรือย้ำให้เขาต้องจากให้ไกลกว่าเดิมรู้เพียงอย่างเดียวว่าความรักของเขายังไม่เคยจบแม้จะไม่มีสิทธิ์อยู่ในนั้นอีกต่อไปแล้วก็ตามความจริงไม่ได้ค่อยๆเปิดเผยมันระเบิดออกมากลางชีวิตคู่เมื่อไตรภพรู้เรื่องการนอกใจของภาวินีการสนทนาที่ควรจะจบด้วยเหตุผลกลับกลายเป็นการทะเลาะที่รุนแรงที่สุดตั้งแต่แต่งงานมาไม่ใช่เพราะความรักแต่เพราะศักดิ์ศรีผมโดนหักหลังอีกแล้วเสียงไตรภพสั่นด้วยความโกรธที่กลั้นไม่อยู่ครั้งแรกผมยอมแต่ครั้งนี้คุณเหยียบผมซ้ำภาวินีไม่ปฏิเสธไม่ร้องไห้ไม่แก้ตัวความเงียบของเธอคือการยอมรับทุกอย่างไตรภพหัวเราะออกมาอย่างขมขื่นผมอาจไม่ได้รักคุณแต่ผมไม่ยอมให้ใครดูถูกผมแบบนี้คืนนั้นเองเขาตัดสินใจแยกกันอยู่ทันทีและภาวินีไม่รีรอแม้แต่วินาทีเดียวเธอทำเรื่องหย่าในเช้าวันถัดมารวดเร็วราบเรียบราวกับรอวันนี้มานานแล้ววันรุ่งขึ้นไตรภพเก็บของออกจากบ้านของภาวินีไม่มีการอำลาไม่มีคำค้างคาเขาขับรถกลับมาที่บ้านของตัวเองบ้านหลังนั้นคือบ้านที่เขาเคยอยู่กับมีชัยทุกอย่างยังเหมือนเดิมโซฟาตัวเดิมโต๊ะกินข้าวตัวเดิมแม้แต่ตำแหน่งที่เคยวางรองเท้าแต่คนคนนั้นไม่อยู่แล้วความเจ็บจากอดีตซ้อนทับกับความพังของปัจจุบันจนหัวใจเขารับไม่ไหวไตรภพนั่งลงช้าๆกลางห้องไม่เปิดไฟปล่อยให้ความมืดกลืนกินเพลงดังขึ้นจากลำโพงเพลงที่เขาไม่ได้เปิดฟังมานานยังคงรับเพลงของมีชัยเพราะใน Handy Drive นั้นมันมีแค่เพลงเดียวมันก็เล่นซ้ำไปซ้ำมาเพียงท่อนแรกน้ำตาที่เขาพยายามกลั้นก็ไหลออกมาอย่างไม่อาจห้ามได้เขานั่งร้องไห้เงียบๆไม่สะอื้นไม่โวยวายแค่ปล่อยให้หัวใจแตกสลายอย่างซื่อสัตย์กับความเจ็บของตัวเองเป็นครั้งแรกวันต่อมาไตรภพกลับไปทำงานที่โรงพักสวมเครื่องแบบทำหน้าที่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่บอร์ดประกาศหน้าโรงพักมีเอกสารติดอยู่โครงการใช้งบประมาณสิ้นปีขอให้เจ้าหน้าที่ทุกนายร่วมโหวตกิจกรรมเพื่อสังคมเสียงถกเถียงเบาๆดังขึ้นก่อนจะได้ข้อสรุปเป็นเสียงเดียวกันไปบูรณะซ่อมแซมและทาสีใหม่พื้นที่อนุสรณ์สถานสุนทรภู่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ไตรภพยืนอ่านประกาศนั้นนิ่งๆระยองอำเภอแกลงสถานที่ที่เขาเพิ่งหนีมาและสถานที่ที่ใครบางคนยังอยู่เขาไม่ได้รู้สึกดีใจไม่ได้กระตือรือร้นแต่นี่คือกิจกรรมสิ้นปีของสถานีและเขาไม่มีเหตุผลจะปฏิเสธประกาศบอกชัดเจนอีก1 สัปดาห์โครงการจะเริ่มขึ้นตำรวจทุกนายต้องเตรียมตัวเดินทางไปปฏิบัติกิจกรรมไตรภพละสายตาจากบอร์ดหัวใจเต้นช้าลงอย่างประหลาดเขายังไม่รู้ว่าการเดินทางครั้งนี้จะพาเขากลับไปเจอกับใครแต่โชคชะตาได้เริ่มขยับหมากอีกครั้งแล้วการเตรียมงานบูรณะอนุสรณ์สถานสุนทรภู่เป็นไปอย่างรวดเร็วรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจจากหลายสน.ถูกจัดคิวเดินทางไปยังอำเภอแกลงจังหวัดระยองกลุ่มของไตรภพออกเดินทางตั้งแต่เช้ามืดเมื่อรถเลี้ยวเข้าเขตแหลมแม่พิมพ์ป้ายชื่อโรงแรมริมถนนก็ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนแหลมแม่พิมพ์รีสอร์ทไตรภพชะงักไปเล็กน้อยหัวใจเต้นผิดจังหวะชื่อโรงแรมนี้เขาไม่ลืมแต่เขาไม่รู้และไม่มีทางรู้ว่าคนที่อยู่หลังระบบการต้อนรับของโรงแรมแห่งนี้คือคนเดียวกับที่เขาพยายามลืมมาตลอดในเวลาเดียวกันมีชัยกำลังยืนอยู่ในห้องประชุมของฝ่ายบริหารรายงานการเข้าพักสำหรับกิจกรรมภาครัฐถูกส่งเข้ามาเอกสารระบุเพียงคณะเจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวนผู้เข้าพัก38คนพัก3คืนไม่มีชื่อไม่มีสังกัดไม่มีข้อมูลส่วนตัวมีชัยพยักหน้ารับอย่างมืออาชีพจัดห้องตามแผนกลุ่มใหญ่เหมือนเดิมครับขอเน้นความเรียบร้อยกับความปลอดภัยเป็นพิเศษสำหรับเขามันคือแค่งานอีก1 งานที่อยู่ห่างจากความทรงจำอีกแค่กี่กิโลเมตรรถตำรวจจอดเรียงหน้าล็อบบี้เจ้าหน้าที่ทยอยลงจากรถเสียงพูดคุยดังขึ้นบรรยากาศไม่ต่างจากกิจกรรมทุกครั้งไตรภพลงจากรถเป็นคนท้ายยืนมองอาคารโรงแรมมองต้นมะพร้าวที่เรียงรายมองทะเลที่อยู่ไม่ไกลหัวใจเขานิ่งผิดปกติเหมือนกำลังเตือนอะไรบางอย่างอนุสรณ์สถานสุนทรภู่อยู่ห่างจากโรงแรมเพียง2 กิโลเมตรใกล้เกินจนความบังเอิญเริ่มดูไม่ใช่เรื่องบังเอิญด้านหลังอาคารมีชัยกำลังเดินตรวจความเรียบร้อยของพื้นที่จัดเลี้ยงเขาเดินผ่านพนักงานผ่านแขกผ่านเสียงคุ้นหูของเครื่องแบบสีกากีแต่เขาไม่หันมองถ้าเขาหันมาในวินาทีนั้นบางอย่างอาจจะเปลี่ยนไปแต่โชคชะตาเลือกจะยื้อเวลาทั้ง2 คนอยู่ในพื้นที่เดียวกันห่างกันไม่ถึง100 เมตรแต่ยังไม่เจอกันเหมือนหัวใจที่เคยใกล้แต่ถูกชีวิตผลักให้เดินผ่านกันไปคนละทิศคนละทางอีกครั้งห้องอาหารภายในอาคารคึกคักไปด้วยเสียงพูดคุยเจ้าหน้าที่ตำรวจจากหลายสน.นั่งล้อมโต๊ะอาหารหลังเสร็จภารกิจของวันไตรภพนั่งอยู่เงียบๆกินไปตามมารยาทใจไม่ได้จดจ่อกับรสชาติเท่าไหร่นักผู้จัดการโรงแรมที่นี่จัดอาหารได้ถูกปากมากว่ะเพื่อนตำรวจคนหนึ่งพูดขึ้นพลางตักกับข้าวเพิ่มจริงอีกคนพยักหน้าแรงได้ยินมาว่าผู้จัดการคนนั้นชื่ออะไรนะชัยอะไรสักอย่างนี่แหละคำพูดนั้นเหมือนมีใครกดสวิตช์ในสมองของไตรภพชัยช้อนในมือหยุดค้างเสียงรอบตัวเงียบลงในความรู้สึกของเขาครั้งที่แล้วอาจเป็นตาฝาดแต่ครั้งนี้มีชื่อมีตำแหน่งมีบริบทมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วไตรภพวางช้อนทันทีลุกขึ้นจากโต๊ะโดยไม่พูดอะไรเพื่อนร่วมโต๊ะมองตามอย่างงงๆเขาเดินเร็วขึ้นเรื่อยๆจนเกือบเป็นวิ่งเคาน์เตอร์ต้อนรับของโรงแรมมีพนักงานสาวหน้าตาดียืนยิ้มต้อนรับตามมาตรฐานไตรภพหยุดตรงหน้าหายใจแรงเล็กน้อยขอโทษนะครับเสียงเขาตึงโรงแรมนี้มีคนชื่อมีชัยไหมครับพนักงานชะงักเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะยิ้มตามปกติมีค่ะจริงเหรอครับหัวใจไตรภพกระตุกแรงเขาชื่อมีชัยเป็นผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมของโรงแรมค่ะมีชัยใช่เขาเธออธิบายอย่างเป็นกันเองแต่ตอนนี้ไม่อยู่ค่ะพาลูกค้าต่างชาติไปพักที่โรงแรมอีกฝั่งหนึ่งของเกาะอีกฝั่งไตรภพนิ่งสมองแทบไม่รับคำต่อไปชื่อเกาะขี้ปลาค่ะอยู่ห่างจากฝั่งประมาณ2 กิโลเมตรโรงแรมเรามี2 ที่ผู้จัดการจะกลับมาอีกทีพรุ่งนี้เช้าของอีกวันค่ะพรุ่งนี้คำว่าพรุ่งนี้เช้าดังก้องอยู่ในหัวว่าแต่คุณลูกค้ามีธุระอะไรด่วนหรือเปล่าคะรอพนักงานถามด้วยความสุภาพไตรภพหน้าซีดทั้งดีใจทั้งตกใจหัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะเป็นลมในหัวเขาภาพทะเลผุดขึ้นมาระยะทาง2 กิโลเมตรใกล้จนอยากจะว่ายข้ามไปเดี๋ยวนี้แต่เขากัดฟันบังคับตัวเองให้ยืนอยู่กับที่ไม่มีอะไรครับเขาฝืนยิ้ม
แค่อยากจะบอกว่าอาหารอร่อยมาก พนักงานยิ้มกว้าง อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวจะบอกผู้จัดการให้นะคะ ขอบคุณครับ ไตรภพเดินออกมาช้าๆ ไปนั่งลงที่มุมหนึ่งของล็อบบี้ แสงแดดบ่ายส่องผ่านกระจก ทะเลอยู่ไม่ไกล และมีชัยก็อยู่ไม่ไกลเช่นกัน พรุ่งนี้เช้าคำถามนับร้อยประดังเข้ามาในหัว จะมองหน้าเขายังไง จะทักว่าอะไร เขาจะยังอยากเจอเราหรือเปล่า หรือเขาจะหนีอีกครั้ง ไตรภพเอนหลังพิงเก้าอี้ หลับตาลงช้าๆ หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ทั้งกลัว ทั้งหวัง เพราะครั้งนี้เขาไม่ได้ตาฝาด และพรุ่งนี้เขาจะต้องเผชิญหน้ากับคนที่ไม่เคยหายไปจากหัวใจเลย แม้แต่วันเดียว เช้าวันใหม่ แสงแดดอ่อนสะท้อนผิวน้ำทะเลแหลมแม่พิมพ์ ลมเค็มบางๆพัดผ่านโถงทางเดินของโรงแรม มีชัยกำลังก้าวออกมาจากลิฟต์ เอกสารอยู่ในมือ สมองกำลังคิดถึงงานของวัน แล้วเขาก็เห็นใครบางคน ร่างนั้นยืนอยู่ไม่ไกล ในชุดเครื่องแบบตำรวจ ไหล่กว้าง แผ่นหลังที่เขาจำได้แม่นยำกว่าหน้าใครทั้งโลก 6 เดือน โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน เสียงรอบตัวค่อยๆจางหาย หูอื้อ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ มีชัย เสียงนั้นเรียกชื่อเขาเบาๆ แต่หนักกว่าคำตะโกนใดๆ ไตรภพยืนอยู่ตรงหน้า ดวงตาแดงนิดๆ แต่แววแข็งกร้าวเหมือนเดิม พี่ เลิกกับภาวินีแล้ว แค่นั้น ไม่มีคำอธิบายยืดยาว ไม่มีคำขอโทษ ไม่มีคำแก้ตัว แต่คำสั้นๆนั้นเหมือนค้อนหนักฟาดลงกลางอกมีชัย ดีใจหรือเสียใจ โล่งใจหรือเจ็บซ้ำ เขาแยกไม่ออก รู้ตัวอีกที มือของเขาก็ถูกกระชากแรงแน่น เหมือนไตรภพกลัวว่าถ้าปล่อยเมื่อไหร่ เขาจะหายไปอีกครั้ง ประตูห้องพักปิดลงอย่างรวดเร็ว มีชัยยังไม่ทันตั้นหลัก ยังไม่ทันพูด ยังไม่ทันคิด กลิ่นคุ้นเคย แรงกอดที่จำได้ดี และสัมผัสอุ่นที่แก้ม ก่อนที่ริมฝีปากจะถูกประกบลงมาอย่างร้อนแรง โดยไม่มีคำพูดใดๆ มีชัยชะงักหัวใจสั่น ร่างกายที่ห่างเหินจากสัมผัสแบบนี้มานาน กลับตอบสนองทันที ราวกับไม่เคยลืม ทั้งสองไม่พูด ไม่สบตา มีเพียงลมหายใจ แรงกอด และความรู้สึกที่อัดแน่นมานานกว่าครึ่งปี ระเบิดออกมาในความเงียบ เหมือนสัตว์ป่าที่หลุดพ้นจากกรง เมามัน เร่งเร้า โดยไม่ต้องมีถ้อยคำ มีเพียงสัมผัสที่ทั้งแรงและดุดันอย่างเร่าร้อน ลืมความเจ็บปวด กลายเป็นความสุขที่ไร้จะพรรณนาได้ มันคือแรงปรารถนา ร่างกายของทั้งสองรวมเป็นหนึ่งเดียว ไม่มีการยับยั้ง ทุกอย่างปล่อยไปเป็นตามอารมณ์และธรรมชาติของมัน การปลดปล่อยอารมณ์ในครั้งนี้ไม่ใช่แค่เพียงครั้งเดียว แต่มันหลายครั้งจนไม่สามารถนับได้ สัตว์ป่าเมื่อท้องอิ่ม ทุกอย่างสงบลง ห้องทั้งห้องเงียบงัน ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปกี่ชั่วโมง รู้แค่ว่าไตรภพยังไม่ปล่อยมือ แขนของเขายังกอดมีชัยไว้แน่น ราวกับกลัวว่าถ้าเผลอคลายเมื่อไหร่ อดีตจะพรากคนตรงหน้าไปอีกครั้ง ในความเงียบไม่มีคำสัญญา ไม่มีคำว่ารัก มีเพียงความรู้สึกเดียวที่ชัดเจนในใจไตรภพ เขาไม่อยากปล่อยให้มีชัยไปไหนอีกเลย เย็นวันนั้น แสงสุดท้ายของวันค่อยๆละลายลงเหนือผืนนั้นทะเล สีส้มอ่อนทาบทับม่านบางในห้องพัก หลังจากไตรภพอธิบายทุกอย่าง ตั้งแต่การแต่งงานที่ไม่เคยเต็มใจ ความว่างเปล่า จนถึงวันที่หัวใจแตกสลาย ความอึดอัดที่ค้างคา ความสับสนที่กดทับมานาน ค่อยๆสลายไปอย่างช้าๆ เหลือเพียงคำเดียว คิดถึงจนเจ็บทั้งร่างกาย ทั้งหัวใจ มีชัยเอนตัวลงบนเตียง ไตรภพตามไป ไม่มีคำพูดใดๆอีก ทั้งสองกอดกันแน่น แน่นกว่าครั้งไหน เหมือนต้องการยืนยันว่าครั้งนี้ไม่มีใครหายไป สายตาประสานกันนิ่งลึกเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ไม่ต้องเอ่ย มีชัยยิ้มบางๆ ไตรภพก้มลงหอมแก้มเขาเบาๆครั้งหนึ่ง แล้วอีกครั้ง ไม่มีคำบอกรัก ไม่มีคำสัญญา มีเพียงการกระทำที่ชัดเจนกว่าคำพูดใดๆ ริมฝีปากแตะกันแผ่วเบา ก่อนจะเนิ่นนานขึ้น อบอุ่น คุ้นเคย เหมือนหัวใจจำได้เอง ไตรภพยังคงไม่พูดอะไร มีเพียงสัมผัสและจูบที่ไม่ต้องการเหตุผล ความคิดถึงที่สะสมมาหลายเดือน ค่อยๆหลอมละลายกลายเป็นอารมณ์เดียวกัน หัวใจที่เรียกร้องกันและกัน ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
รู้เพียงว่าหัวใจและร่างกายต้องการมันม่านบางไหวตามแรงลมทะเลแสงเย็นเลือนหายเหลือเพียงความอบอุ่นในห้องเงียบๆค่ำคืนนั้นไม่ต้องการคำอธิบายอีกต่อไปเพราะหัวใจของทั้งสองได้เลือกกันและกันเรียบร้อยแล้วแสงไฟริมทางหัวใจของตำรวจหนุ่มพบเธอข้างสนามเสียงเชียร์ก้องอัศจรรย์เช้าวันใหม่แสงแดดอ่อนส่องผ่านระเบียงห้องพักเสียงคลื่นซัดเบาๆอยู่ไกลลิฟไตรภพกับมีชัยนั่งเคียงกันกาแฟ2 ถ้วยวางอยู่บนโต๊ะไม้ไออุ่นลอยขึ้นท่ามกลางความเงียบที่ไม่อึดอัดอีกต่อไปไตรภพมองออกไปยังทะเลก่อนจะเอ่ยเสียงต่ำแต่จริงจังมีชัยกลับไปอยู่บ้านของเรากับพี่นะพี่ขาดนายไม่ได้เลยสักวินาทีเดียวมีชัยหันมามองยังไม่ทันพูดไตรภพก็พูดต่อราวกับกลัวว่าจะเสียเขาไปอีกถ้านายยังทำงานอยู่ที่นี่พี่ทำงานอยู่กรุงเทพพี่อกแตกตายแน่ๆเราห่างกันเกินไปคำพูดนั้นไม่ใช่การบังคับแต่เป็นคำสารภาพของคนที่เคยสูญเสียมาแล้วมีชัยเงียบหัวใจหนักอึ้งที่นี่งานดีเงินดีเป็นสิ่งที่เขาสร้างมาด้วยตัวเองแต่คนตรงหน้าคือบ้านของหัวใจเขานิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนแววตาจะเปลี่ยนไปเหมือนนึกอะไรออกพี่ไตรที่กรุงเทพมีบริษัทแม่ของโรงแรมเราอยู่มันอยู่ไม่ไกลจากบ้านพี่เลยไตรภพหันมาทันทีถ้าผมลองโทรไปคุยขอย้ายไปทำงานที่สาขาใหญ่ล่ะแววตาของไตรภพสว่างขึ้นเหมือนเด็กที่เห็นทางรอดจริงเหรอมีชัยไม่รอช้ามีชัยหยิบโทรศัพท์โทรไปยังสำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพการสนทนาไม่นานแต่หัวใจเต้นแรงกว่าครั้งไหนเมื่อวางสายเขาหันมาหาไตรภพยิ้มบางๆเขาให้ผมไปทำตำแหน่งจัดสรรกรุ๊ปลูกค้าจากบริษัทต่างๆทั้งท่องเที่ยวสัมมนาและการประชุมทุกอย่างที่เกี่ยวกับกิจกรรมแต่บางเคสผมอาจต้องพากรุ๊ปมาที่โรงแรมแห่งนี้ด้วยตัวเองนะไตรภพยิ้มกว้างก่อนจะดึงมีชัยเข้ามากอดแน่นแต่ความสุขยังมีเงื่อนไขของเวลาไตรภพต้องกลับกรุงเทพพร้อมคณะหลังภารกิจสิ้นปีเสร็จสิ้นเขาไม่อยากกลับอยากไปพร้อมมีชัยแต่มีชัยต้องเคลียร์งานที่นี่ต้องใช้เวลาอีกเป็นอาทิตย์ทั้งสองยอมรับความจริงนั้นแม้ไม่เต็มใจโทรศัพท์จึงไม่เคยวางสายเสียงของกันและกันอยู่ในชีวิตทุกช่วงนอกเหนือเวลางานจนในที่สุดวันที่มีชัยย้ายไปกรุงเทพก็มาถึงเขายืนอยู่หน้าบ้านของไตรภพบ้านหลังเดิมที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยความทรงจำและความเจ็บปวดแต่วันนี้มันเต็มไปด้วยรอยยิ้มทั้งสองใช้ชีวิตร่วมกันอย่างเรียบง่ายแต่มั่นคงความสุขที่ไม่เคยคิดว่าจะได้สัมผัสกลับมาอีกครั้งในช่วงปลายของหัวใจที่เคยพังและครั้งนี้ไม่มีใครยอมปล่อยมืออีกต่อไป แสงไฟริมทางหัวใจของตำรวจหนุ่มพบเธอข้างสนามเสียงเชียร์ก้องอัศจรรย์